นี่คือเรื่องราวของพระอรหันต์ที่สั่งสมบุญบารมีหลายภพชาติและการอธิษฐานจิตให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุอื่นในทางผู้มีลาภแต่ด้วยเศษกรรมทำให้ต้องอยู่ในคันมารดานานถึง7 ปีอดีตชาติของท่านผ่านอะไรมาบ้างและเรื่องราวของท่านสมัยพุทธกาลเป็นอย่างไรไปรับชมกันในพระศรีวลีได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปะทุมุตตระพระศรีวลีได้เกิดเป็นกุลบุตรผู้หนึ่งที่ได้ไปยังพระวิหารและเห็นพระศาสดาปทุมุตตระกำลังสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้มีลาภกุลบุตรผู้นั้นจึงคิดว่าแม้เราก็ควรเป็นอย่างนั้นบ้างในอนาคต จึงนิมนต์พระพุทธเจ้าปัทุมุตตระมาถวายมหาทานที่เรือนเป็นเวลา7 วันแล้วตั้งความปรารถนาว่าด้วยการกระทำกุศลกรรมนี้ข้าพระองค์พึงเป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้มีลาภเหมือนอย่างภิกษุที่พระองค์ทรงสถาปนาไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตการด้วยเถิดพระพุทธเจ้าปทุมุตตระเห็นว่าเป็นความปรารถนาที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้อื่นและพระศาสนาจึงพยากรณ์ว่าความปรารถนาของท่านนี้จะสำเร็จในสำนักของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะในอนาคตจากนั้นกุลบุตรผู้นั้นก็ได้ทำกุศลตลอดชีพและเวียนว่ายอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลกเรื่อยมาถึงชาติหนึ่งสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสีพระศรีวลีก็ได้มาถือกำเนิดเป็นชายหนุ่มชาวบ้านในตำบลหนึ่งไม่ไกลกรุงพันธุมดีในวันหนึ่งเมืองพันธุมดีได้จัดงานถวายทานขึ้นเนื่องจากพระพุทธเจ้าวิปัสสีจะนำเหล่าสงฆ์กลับมาเยี่ยมพระพุทธบิดาที่เมืองพันธุมดีจึงมีการแข่งขันกันถวายทานระหว่างชาวเมืองกับพระเจ้าพันธุมดีเมื่อวันที่พระเจ้าพันธุมดีถวายทานไปแล้วชาวเมืองก็จดจำไว้ว่าพระราชาถวายอะไรไปบ้างจะได้เตรียมให้เลิศกว่าวันที่ชาวเมืองจัดเตรียมการถวายทานก็ได้ปรึกษากันว่าในบรรดาของทั้งหลายที่เราเตรียมไว้ขาดแต่เพียงน้ำผึ้งกับเนยแข็งเท่านั้นซึ่งตอนนี้ในเมืองพันธุมดีไม่มีถ้าขาดไปจะทำให้พวกเราพ่ายแพ้พระราชาเราจึงต้องหาซื้อให้ได้จึงคิดกันว่าจะให้คนไปรอเฝ้าที่หน้าประตูเมืองเผื่อที่จะมีใครมีน้ำผึ้งกับเนยแข็งติดเข้ามาในเมืองบ้างฝ่ายพระศรีวลีที่เกิดเป็นชาวบ้านหนุ่มในตอนนั้นก็ได้นำเนยแข็งบรรจุใส่กระบอกแล้วออกจากบ้านมาหมายจะเข้าเมืองระหว่างทางได้เห็นรวงผึ้งที่มีน้ำผึ้งวางทิ้งไว้ก็คิดว่าวันนี้โชคดีจังจึงเก็บมาโดยคิดว่าจะเอาไปขายหรือเอาไปแลกกับของอื่นด้วยแล้วก็เดินทางต่อไปพอผ่านประตูเมืองชาวบ้านที่เฝ้าดูอยู่เห็นชายหนุ่มถือเนยแข็งและรวงผึ้งที่มีน้ำผึ้งมาก็ดีใจไปเสนอขอซื้อในราคาสูงถึง1 กหาปณะชายหนุ่มก็แปลกใจว่าทำไมรวงผึ้งเท่านี้ถึงมีราคามากนักจึงลองแกล้งโกงราคาดูไปจนถึง 1,000 กหาปณะชาวเมืองนั้นก็สู้ราคาจึงแปลกใจยิ่งกว่าเดิมจึงถามว่าเหตุใดท่านจึงยอมซื้อเนยแข็งและรวงผึ้งนี้ในราคาสูงนักจึงทราบว่าชาวเมืองจะนำไปถวายพระพุทธเจ้าวิปัสสีและคณะสงฆ์ในการแข่งขันกันถวายทานเขาจึงถามว่าถ้าตัวเขาจะไม่ขายจะยกให้เลยแต่ขอมีส่วนในทานนี้โดยการถวายเนยแข็งและรวงผึ้งด้วยตนเองได้หรือไม่ชาวเมืองก็ต่างอนุโมทนาและยินดีเมื่อถึงเวลาถวายชายหนุ่มก็เตรียมเนยแข็งและน้ำผึ้งจากรวงผึ้งนั้นพร้อมอธิษฐานว่าขออย่าให้น้ำผึ้งและเนยแข็งหมดจนกว่าจะถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทุกรูปครบเมื่อถวายเสร็จจนครบทุกลูกชายหนุ่มก็เอ่ยความปรารถนาต่อพระพุทธเจ้าวิปัสสีว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้เลิศด้วยลาภด้วยเถิดพระพุทธเจ้าวิปัสสีก็มีพุทธพยากรณ์ว่าขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาเถิดหลังจากนั้นชายหนุ่มก็ประกอบกุศลตลอดชีวิตจนสิ้นอายุไขจะเห็นได้ว่าพระศรีวลีประกอบกุศลถวายทานและตั้งจิตอธิษฐานหลายชาติแล้วนะคะแต่ก็มีชาติหนึ่งที่ทำให้พระศรีวลีต้องพบกับบุพกรรมหนึ่งที่ถึงกับทำให้ตกนรกมาแล้วเหมือนกันเรื่องก็มีอยู่ว่าอดีตชาติหนึ่งพระศรีวลีได้บังเกิดเป็นราชโอรสแห่งพระเจ้ากาสีผู้ครองกรุงพาราณสีต่อมาพระเจ้าโกศลทรงกรีธากองพลใหญ่มารบเพื่อยึดกรุงพาราณสี
แล้วพระเจ้าโกศลก็รบชนะยึดเมืองสำเร็จแล้วปลงพระชนพระเจ้ากาสีและได้สถาปนาพระอัครมเหสีของพระเจ้ากาสีให้เป็นอัครมเหสีของพระองค์แทนส่วนพระศรีวลีที่เกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ากาสีทรงหนีไปได้แล้วรวบรวมกำลังพลจะกลับมาชิงเมืองคืนจากพระเจ้าโกศลพระอัครมเหสีที่เป็นพระมารดาในชาตินั้นของพระศรีวลีก็แอบส่งสารไปบอกอุบายพระโอรสว่าไม่ต้องรบแต่ให้ล้อมเมืองปิดทางเข้าออกไว้ทุกด้านให้ชาวเมืองอดอาหารแล้วชาวเมืองจะล้อมจับพระเจ้าโกศลให้เองจากนั้นพระโอรสก็ทำตามโดยปิดล้อมเมืองถึง7 ปี 7 เดือน 7 วันจนชาวเมืองเสบียงหมดเดือดร้อนที่ขาดแคลนอาหารรีบไปจับพระเจ้าโกศลปลงพระชนและถวายราชสมบัติคืนผลกรรมที่ปิดเมืองทำให้ชาวเมืองเดือดร้อนอดอยากนั้นทำให้พระศรีวลีก็ต้องไปตกอยู่ในอเวจีมหานรกเป็นเวลานานเลยค่ะจนในสมัยพุทธกาลเจ้าชายมหาลิลิชวีและพระนางสุปปวาสาราชธิดาแห่งโกริยวงศ์ได้มีพิธีอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่และไม่นานนักพระนางสุปปวาสาก็ตั้งครรภ์ยังความยินดีให้กับเจ้าชายมหาลิลิชวีและพระประยุรญาติเป็นอย่างมากตั้งแต่พระนางสุปปวาสาทรงพระครรภ์ก็มีโชคลาภบังเกิดขึ้นอย่างมิขาดสายได้รับของขวัญบรรณาการทุกวันจนเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วเมืองไม่ว่าจะเป็นพระประยุรญาติหรือชาวเมืองหากคู่ใดนำเอาพันธุ์ข้าวหรือพันธุ์พืชใส่กระเช้ามาให้พระนางสุปปวาสาจับแล้วนำไปหว่านหรือไปปลูกต่อพืชพันธุ์ก็จะเจริญงอกงามเป็นอย่างดีถ้าเป็นข้าวก็ออกรวงอย่างมหัศจรรย์ข้าวเมล็ดหนึ่งก็จะแตกออกเป็นร้อยๆเมล็ดบางคนเอาหม้อข้าวมาให้พระนางสัมผัสหม้อข้าวใบนั้นเมื่อตักออกไปกินกันทั้งบ้านหรือกินทั้งหมู่บ้านกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดเป็นเพราะบุญญานุภาพมหัศจรรย์ของพระโอรสที่อยู่ในครรภ์แต่พระนางสุปปวาสาก็ใช้เวลาตั้งครรภ์นานกว่าปกติเลยนะคะจนเวลาผ่านไปถึง7 ปี 7 เดือน 7 วันก็ยังไม่คลอดจนพระนางสุปปวาสาที่ต้องทนทุกข์ทรมานในการตั้งครรภ์เป็นเวลานานกังวลว่าตนเองจะมิได้มีชีวิตอยู่จนได้เฝ้าพระพุทธเจ้าก็บอกกับพระสวามีให้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์และกราบทูลเรื่องนี้ให้ทรงทราบหากพระพุทธองค์ตรัสเช่นไรก็ขอให้กลับมาเล่าให้พระนางฟังด้วยเจ้าชายมหาลิลิชวีก็รีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและกราบทูลเรื่องที่พระนางสุปปวาสาตั้งครรภ์มาถึง7 ปีแล้วนางอยากมาเฝ้าพระพุทธองค์แต่ไม่สามารถมาได้เองพระพุทธเจ้าทรงตรัสประทานพรว่าขอพระนางสุปปวาสาจงมีความสุขปราศจากโรคาพยาธิประสูติพระราชบุตรผู้ไม่มีโรคเถิดเจ้าชายมหาลิลิชวีได้ฟังก็ปลื้มปิติจึงทูลลากลับยังไม่ทันที่เจ้าชายมหาลิลิชวีจะกลับถึงพระราชวังพระนางสุปปวาสาก็มีพระประสูติการพระโอรสอย่างง่ายดายค่ะและพระกุมารนั้นด้วยความที่อยู่ในครรภ์ถึง7 ปีจึงมีร่างกายแข็งแรงเท่ากับเด็กอายุ7 ขวบเหล่าพระประยุรญาติที่เศร้าหมองอยู่ก็โสมนัสยินดีเป็นอย่างมากและพระกุมารได้รับการขนานนามว่าศรีวลีกุมารบุพกรรมที่ทำให้ศรีวลีกุมารต้องอยู่ในครรภ์ของพระนางสุปปวาสาถึง7 ปีนั่นเป็นเพราะเศษกรรมจากชาติที่ปิดล้อมเมืองนั่นเองพระโอรสนั้นกลับมาเกิดเป็นศรีวลีกุมารและพระมารดาที่ให้คำแนะนำกลับมาเกิดเป็นพระนางสุปปวาสานี่เองค่ะเมื่อพระนางสุปปวาสาได้ฟังพระสวามีเล่าถึงพระดำรัสของพระพุทธเจ้าก็รู้สึกปลื้มปิติจึงอยากที่จะถวายมหาทานแก่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์เป็นเวลา7 วันจึงให้พระสวามีไปอาราธนาพระพุทธองค์ในวันที่มีการจัดถวายมหาทานนั้นพระนางสุปปวาสาก็ได้พาศรีวลีกุมารเข้ามาแล้วให้ถวายบังคมพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหลายเมื่อศรีวลีกุมารได้เข้าไปทำความเคารพพระสารีบุตรพระสารีบุตรได้สนทนากับศรีวลีกุมารก็รู้สึกพึงพอใจจึงถามว่าเจ้าชายศรีวลีท่านมีความสุขสบายดีอยู่หรือศรีวลีกุมารจึงตอบว่ากระผมติดอยู่ในครรภ์มารดาถึง7 ปีดังอยู่ในโลหะกุงพีย่อมไม่เป็นสุขนักแน่พ
ระสารีบุตรจึงถามต่อไปว่าเมื่อได้รับความทุกข์เพียงนั้นการบวชน่าจะเหมาะกับเธอศรีวลีกุมารก็ตอบว่าบวชได้ก็จักบวชพระนางสุปวาสาเห็นพระโอรสสนทนากับพระสารีบุตรอยู่นานจึงได้ถามว่าบุตรของดิฉันพูดอะไรกับพระคุณเจ้าพระสารีบุตรตอบไปว่าบุตรของท่านพูดถึงความทุกข์เมื่อติดอยู่ในครรภ์ถ้าท่านอนุญาตก็จักบวชพระนางสุปวาสาได้ฟังเช่นนั้นก็ปิติแล้วอนุญาตให้ศรีวลีกุมารบวชได้พระพุทธเจ้าจึงให้พระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์และพระโมคคัลลานะเป็นพระอาจารย์แล้วก็นำศรีวลีกุมารไปยังพระวิหารเพื่อทำการบรรพชาเมื่อถึงพระวิหารพระสารีบุตรได้สอนพระกรรมฐานเบื้องต้นคือตตะปัญจกรรมฐานเป็นการพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังว่าเป็นสิ่งไม่เที่ยงไม่ควรยึดติดแล้วพระสารีบุตรก็กล่าวว่าท่านไม่จำเป็นต้องให้โอวาทใดแก่ศรีวลีกุมารขอให้พิจารณาความทุกข์ที่อยู่ในครรภ์มารดาถึง7 ปีในขณะที่มีดโกนจรดลงเพื่อโกนผมครั้งแรกศรีวลีกุมารก็บรรลุโสดาบันจรดมีดโกนผมครั้งที่2ก็บรรลุสักทาคามีจรดมีดโกนผมครั้งที่3ก็บรรลุอนาคามีเมื่อโกนผมเสร็จศรีวลีกุมารก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ค่ะหลังจากบวชแล้วพระศรีวลีก็เป็นพุทธสาวกที่มีลาภสักการะเข้ามาอย่างมากมายด้วยบุญกุศลที่ทำมาแต่ปางก่อนไม่เพียงแต่เฉพาะตนเท่านั้นแต่ปัจจัย4ทั้งหมดนั้นได้เกิดขึ้นเป็นลาภสักการะยังเผื่อแผ่ไปยังพระสงฆ์รูปอื่นๆที่อยู่ร่วมกันด้วยเช่นยามที่เดินทางไกลแม้ในถิ่นทุรกันดารหากมีพระศรีวลีไปด้วยก็จะมีผู้มาทำบุญมิขาดแคลนแม้เวลาล่วงไปนานสักเท่าใดแต่ลาภสักการะที่มีแก่พระศรีวลีก็ไม่เคยลดน้อยถอยลงเลยครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังกรุงสาวัตถีพระศรีวลีก็ได้กราบทูลว่าข้าพระองค์ขอทดลองบุญของข้าพระองค์เองพระพุทธองค์โปรดประทานภิกษุ500 รูปแก่ข้าพระองค์ด้วยพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตพระศรีวลีจึงพาภิกษุ500 รูปเดินทางไปยังป่าหิมวันประเทศผ่านเส้นทางลำบากและทุรกันดารบรรดาเหล่าเทวดาและลูกคเทวดาที่เห็นพระศรีวลีแม้เพียงครั้งแรกก็พากันออกมาใส่บาตรถวายภัตตาหารตลอด7 วันไม่ว่าจะผ่านในเส้นทางใดเป็นเช่นนี้ไปตลอดผ่านแม่น้ำอจิรวดีผ่านป่าหิมวันผ่านป่าฉัตรทันไปจนถึงภูเขาคันธมาศเทวดาและชาวบ้านก็จะออกมารอใส่บาตรทุกวันที่ภูเขาคันธมาศมีเทวดาชื่อนาคทัตเทวราชได้ถวายน้ำนมและเนยใสให้กับพระศรีวลีและเหล่าสงฆ์ตลอด7 วันพระศรีวลีได้ถามนาคทัตเทวราชไปว่าท่านนำเนยใสและน้ำนมโคมาถวายได้อย่างไรกันณที่แห่งนี้ดูเหมือนจะไม่มีแม่โคที่จะให้รีดนมและที่ประกอบการเคี่ยวเนยใสก็ไม่มีนาคทัตเทวราชได้ตอบพระศรีวลีไปว่าของเหล่านี้เกิดจากอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ถวายทำบุญสลากพัดน้ำนมในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะจึงมีเนยใสและน้ำนมโคมาถวายได้ไม่เคยขาดเรื่องลาภสักการะสักบุญที่สั่งสมมาของพระศรีวลีแม้แต่พระพุทธองค์เองก็เคยประจักษ์ในเรื่องนี้นะคะดังเช่นเรื่องราวครั้งหนึ่งเมื่อพระเรวตะน้องชายของพระสารีบุตรได้มาบวชในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่มีภิกษุอยู่ประมาณ30 รูปเมื่อพระเรวตะได้บวชแล้วพระสงฆ์ที่ทำการบวชให้ก็ได้แจ้งข่าวมาให้พระสารีบุตรทราบพระสารีบุตรจึงคิดว่าจะเดินทางไปหาพระเรวตะจึงได้ไปกราบทูลพระพุทธองค์เพื่อขอเดินทางไปเยี่ยมแต่พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยญาณว่าพระเรวตะกำลังเพิ่งเริ่มทำความเพียรในการวิปัสสนาจึงห้ามพระสารีบุตรไว้ก่อนครั้งต่อมาเมื่อพระสารีบุตรมาขออนุญาตพระพุทธองค์เพื่อขอเดินทางไปหาพระเรวตะอีกพระพุทธองค์ก็ทรงยับยั้งไว้อีกจนต่อมาในครั้งที่3ที่พระสารีบุตรมาทูลขออีกครั้งนี้พระพุทธองค์ทรงทราบว่าพระเรวตะบรรลุอรหันต์แล้วจึงทรงอนุญาตและตรัสว่าจะทรงเดินทางไปด้วยพร้อมกับเหล่าพระสาวกอีก500 รูปครั้นเมื่อออกเดินทางไปถึงทาง2 แพร่งในป่าแห่งหนึ่งพระอานนท์ก็ทูลถามว่าจะใช้เส้นทางใดทางหนึ่งเป็นทางลัดระยะทาง30 โยชน์แต่
แต่เส้นทางนั้นเป็นป่าทึบมีแต่มนุษย์ไม่มีชาวบ้านและบ้านเรือนผู้คนกับอีกเส้นทางเป็นทางอ้อมระยะทางไกลถึง60 โยชน์แต่มีผู้คนอาศัยอยู่มากเหล่าภิกษุก็จะไม่ลำบากด้วยภิกขาจารพระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์พระศรีวลีเดินทางมากับเราด้วยหรือไม่พระอานนท์ทูลว่ามาด้วยพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจึงตรัสต่อไปว่าถ้าเช่นนั้นตรงไปทางลัดเถิดไม่ต้องกังวลเรื่องการบิณฑบาตเพราะเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในป่าระหว่างทางจะจัดสถานที่พักและอาหารบิณฑบาตไว้ถวายพระศรีวลีผู้เป็นที่เคารพนับถือของพวกตนเราทั้งหลายก็จะได้อาศัยบุญของพระศรีวลีนั้นด้วยจากนั้นทรงพาภิกษุสงฆ์ไปตามหนทางลัด30 โยชน์นั้นพระศาสดาเสด็จไปวันละ1 โยชน์เหล่าเทวดาก็เนรมิตวิหารที่ประทับสำหรับพระพุทธองค์และกุฏิสำหรับภิกษุสงฆ์แล้วนำภัตตาหารไปถวายเป็นเช่นนี้ตลอดการเดินทางเรื่อยไปจนครบ30 วัน30 โยชน์ก็ไปถึงยังป่าตะเคียนที่เป็นที่อยู่ของพระเลวตะฝ่ายพระเลวตะเมื่อทราบว่าพระพุทธองค์จะเสด็จมาพร้อมเหล่าภิกษุ500 รูปก็เนรมิตพระคันธกุฎีสำหรับเป็นที่ประทับแก่พระพุทธเจ้าเรือนยอด500ที่จงกรม500และที่พักกลางคืน500สำหรับเหล่าภิกษุทั้งหลายเมื่อพระพุทธองค์และเหล่าภิกษุมาถึงได้ประทับที่สำนักของพระเรวตะประมาณ1 เดือนจึงเสด็จกลับตลอดเส้นทางการเดินทางไปกลับครั้งนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ได้อาศัยบุญบารมีของพระศรีวลีที่ทำให้การเดินทางราบรื่นโดยตลอดทุกประการในเวลาต่อมาณเชตวันวิหารพระพุทธองค์ได้ทรงประกาศยกย่องพระศรีวลีต่อเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายว่าพระศรีวลีเป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุอื่นทั้งหลายในทางมีลาภมากพระศรีวลีเถระเป็นพระมหาสาวกอีกรูปหนึ่งที่ได้ช่วยกิจการพระศาสนาแบ่งเบาภาระของพระบรมศาสดาเป็นอย่างมากท่านดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพานค่ะตำนานความเชื่อเรื่องพระศรีวลีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาและคัมภีร์อินเดียโบราณและเป็นที่ทราบกันว่าชาวมอญตั้งแต่อดีตโบราณได้นับถือศรัทธาและบูชาพระศรีวลีเป็นพิเศษโดยเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ผู้บันดาลโชคลาภอย่างแท้จริงความเชื่อของชาวมอญเล่าต่อกันมาว่าพระศรีวลีเป็นพระอรหันต์ที่ชอบธุดงค์ท่องไปตามป่าเขาไม่ว่าท่านจะธุดงค์ไปที่ใดหากชาวบ้านได้มีโอกาสใส่บาตรถวายและฟังธรรมจากท่านจะเป็นมงคลแก่ชีวิตและประสบโชคลาภและในยุคต่อมาเชื่อว่าถ้าได้บูชาพระศรีวลีแล้วจะทำอาชีพใดก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภพ้นจากอันตรายทั้งปวงมีความร่มเย็นสืบไปซึ่งชาวไทยเราก็มีความเชื่อนี้เช่นกันค่ะและในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 10ของทุกปีก็จะมีประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งของชาวมอญคล้ายกับการตักบาตรทั่วไปแต่ชาวบ้านจะเตรียมน้ำผึ้งในการตักบาตรถวายภิกษุสงฆ์แทนค่ะซึ่งน้ำผึ้งนี้พระสงฆ์ก็จะใช้เป็นยาหรือผสมกับยาโบราณชาวบ้านเชื่อว่าการถวายน้ำผึ้งนี้ได้อานิสงส์มากนักเป็นการบูชาพระสงฆ์ประการหนึ่งและถวายทานสักการะพระศรีวลีอีกประการหนึ่งค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของพระศรีวลีเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุอื่นในทางมีลาภถ้ามีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เทพด้วยนะคะแล้วท่านไหนอยากสนับสนุนช่องเพิ่มเติมสามารถกดซุปเปอร์แตงค์สนับสนุนได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ